ถ้าพูดถึงช่วงหลังมาเนี่ยช่างศักดิ์ที่เรียกว่าเป็นคู่บุญกับผมเมื่อไหร่ที่ผมอยากมีรอยสักเนี่ยผมก็จะโทรหาช่างศักดิ์คนนี้เนี่ยก็คือต่อจาก Deep Line Tattoo นั่นเองเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาเรียนรู้เรื่องราวของอุปกรณ์การสักถ้าเกิดคนที่เคยมีรอยสักอยู่แล้วคงสงสัยเหมือนกันแหละว่าไอ้เข็มแต่ละชนิดที่เขาใช้แล้วเขาเปลี่ยนเนี่ยอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับต่อพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงเมื่อกี้สักไว้เรียบร้อยเหนื่อยไหมนิดหน่อยกี่ชั่วโมง5 ชั่วโมงสบายๆนะเอามาดึงขาเอานั่งนี้แล้วกันความรู้สึกเดินไม่ได้กลับมาเชิญแต่ตั้งแต่พี่รู้จักต่อมากี่ปีแล้ววะเป็น10แล้วนะเป็น10 ปีคือตั้งแต่สักที่ AMP อยู่หมู่บ้านสัมวกรใช่นะครับยังไม่เคยคุยเลยว่าที่มาที่ไปต่อมาสักได้ยังไงงานแรกของต่อคืออะไรถามหน่อยอยู่ดีมาสักได้ไงเริ่มจากมีเพื่อนฝูงที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นเหมือนเรามีเพื่อนเป็นพังอ่ะกลุ่มพังเขาแต่งตัวแนวพังเพลงพังแล้วเขาก็จังหวะว่าพี่ชายเขาเนี่ยมีเครื่องสักแต่พี่เขาหายไปไหนไม่รู้เอาเครื่องสักมาทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็หายไปเห็นผมชอบวาดรูปก็เลยเอามาให้ผมเฮ้ยมึงเอาลองเล่นดูเปล่าคือปกติวาดรูปอยู่แล้วใช่เข้าโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องการวาดรูปเป็นตัวเป็นตนเลยป่ะก็คือเรียนจบปวชมาเรียนจบมาทางด้านช่างแต่พอจบแล้วเนี่ยอยากจะเอ็นเข้าศิลปากรตอนนั้นมีความฝันก็เลยหาวิธีว่าจะทำเตรียมตัวเองให้พร้อมยังไงที่จะไปเอ็นก็เลยไปลงเรียนคอร์สต่างๆแล้วตอนจบปะเรียนคอร์สจบแต่ว่าเอ็นไม่ติดแล้วเสร็จปุ๊บก็เลยมาเลยช่างสักครับที่บ้านเริ่มจากที่บ้านกันดีกว่าที่บ้านว่าไหมพวกรอยสักอะไรเงี้ยว่าคือเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเป็นธรรมดาเพราะว่าที่บ้านก็พ่อทำงานบริษัทธรรมดาแม่ก็เป็นแม่บ้านแล้วก็เขาเห็นเราสักมาเนี่ยก็ไม่พูดด้วยไม่ชอบแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราจะทำงานช่างสักแล้วก็ทำงานไปด้วยหาเงินได้เริ่มสักทีละหน่อยก็เยอะขึ้นจนวันหนึ่งวันที่สักเยอะเนี่ยเป็นวันที่ยืนด้วยตัวเองได้แล้วเขาก็ไม่ได้ดีใจด้วยแต่ก็ไม่ว่าแล้วเนี่ยเอาทุกวันเนี้ยหัวเนี่ยดีปลายสักหน้าสักว่าอะไรวะอิงแอดดิกสักหน้าไปเนี่ยแม่ว่าไหมเขางงไหมว่าเฮ้ยโอ้โหต่อสักหน้ามาเร็วอ่ะพ่องงมากเพราะว่าพ่อนี่แยกทางกับแม่ไปตั้งแต่ผม19อะไรเงี้ยอยู่กับแม่ซึ่งแม่ก็จะว่าแต่เราเป็นเด็กผู้ชายนะเขาแม่ว่าบางทีมันไม่ฟังแอบซ่อนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งที่แบบผมทำเป็นงานเป็นอาชีพของผมแล้วมันชัดเจนมากแล้วก็เลยลองคุยกับเขาดูเขาก็คือเขาเปลี่ยนเป็นความภูมิใจมานานแล้วแต่เขาก็แค่ว่ามองแล้วก็คือไม่ได้อยากจะชมเราไม่ว่าไปชมเราว่าเฮ้ยดูสักอะไรมาสวยว่าอะไรเงี้ยคือเขาไม่ชมอย่างนั้นนี่เราอยู่ในรายการเจาะใจหรือเปล่าประมาณนั้นไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่โอเคแล้วสรุปว่าสักเต็มหน้าก็ไม่มีปัญหาเขาแค่ถามเฉยว่าสักอะไรอย่างเงี้ยเอามาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์หน่อยหลายคนสงสัยเลยเกินเข็มมันเป็นยังไงวะมันมีทั้งหมดกี่เข็มอย่างนี้เอาไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันหน่อยครับนี่ก็จะเป็นเข็มเบอร์ต่างๆเราก็จะดูว่าเวลาเรารู้แล้วว่าเราจะสักภาพอะไรเนี่ยเราก็จะดูว่ามันใช้เข็มเบอร์อะไรบ้างเราก็จะอ่านจากแบบก่อนแล้วเราก็จะมาเลือกเข็มนะครับจะมีเข็ม3ไว้เดินเส้นปลายมันก็จะกลมอย่างนี้ปลายมันก็จะกลมเอาไว้เดินเส้นมันทำจากเข็ม3เล่มแต่ว่าเราตีซะว่าเวลาเราเดินเส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นเล็กเส้นเดียวอันนี้คือเล็กที่สุดแล้วใช่ครับปัจจุบันนี้มีใช้เข็ม1กันแล้วเข็ม1คือเข็มเส้นเดียวเลยใช่ก็คือลายจะบางมากใช่เส้นเล็กซึ่งทางประเทศที่คนผิวขาวๆเนี่ยเขาจะนิยมอันนี้คือต้องสั่งมาจากต่างประเทศเลยป่ะฮะตอนนี้ในไทยเราก็มีขายแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เขารับมาจากต่างประเทศอุปกรณ์สักเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่แพงมันก็เหมือนอาชีพศิลปะทั่วไปที่อุปกรณ์มันไม่แพงแต่ว่าเราจะเอาอุปกรณ์เนี้ยเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเรามาทำเป็นงานให้มันมีราคาได้ยังไงนี่เกิดมาไม่เคยรู้มีความรู้ขนาดนี้เลยเนี่ยคุยมันมาตั้งแต่ปกติก็จะคุยแต่ว่าวันนี้จะสักลายอะไรดีนี่มันคุยได้ยาวกว่าที่คิดนะเนี่ยมีอะไรอีกฮะอันนี้จะเป็นสำหรับลงเงาลงสีลงสีเยอะๆใช่ลงเงามันก็จะเป็นเข็มที่มีลักษณะแบนอย่างนี้
แต่นี้ให้ดูเบอร์ใหญ่จะได้เห็นง่ายๆเห็นชัด คือหลายๆ คนเนี่ยคิดว่าเข็มน้อยอาจจะเจ็บน้อยจริง ๆ แล้วไม่ถูกไหมไอ้เข็มน้อยผมว่าเจ็บหนัก ๆใช่ เพราะมันเป็นการกรีด อ่า เส้น แต่ไอ้อย่างเงี้ยมันเหมือนระบาย มันกระจายความเจ็บมันก็เหมือนกับ อ๋อ เจ็บ นั่น น้อ คื ย อก การระ ว่า บายความเจ็บ ก็จะใช้กับปลายกระบอกของเขาซึ่ง มัน เราใช้กับเข็มแมกนัมเราก็จะใช้เราใช้กับเข็มลงเงาเราก็จะเลือกปลายเข็มให้ตรงกับเบอร์เข็ม อันนี้ก็คือปลายเข็มคือเข็มใส่เข้าไปตรงนี้ ใช่ครับ เสร็จปุ๊บเครื่องไอ้ที่จับอยู่ตรงนี้ ครับใช่ ทุกครั้งเนี่ยต้องมีตัวนี้ปลายเข็ม ใช่เพราะว่าตัวนี้จะต้องเปลี่ยนทุกครั้ง ตัวที่สัมผัสผิวโดยตรงจะต้องเปลี่ยนทุกครั้ง ไปสักกระติดเกตหรือว่าตอกเคยได้ยินบ้างไหม ไม่เคยได้ยินนะไม่ ไม่มี ที่ผมเคยไปอบรมมาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า การที่จะติด HIV ได้เนี่ยเลือดเนี่ยมันจะต้องมากกว่า10 cc มันจะต้องมีปริมาณเหมือนกัน อยู่ๆผมสักลูกค้าแล้วมันลั่นเนี่ยผมก็เคยมีรอยที่มันลั่นมาโดนมือ เอาลั่นมาโดนมือเราเอง ครับมันก็ไม่สามารถจะติดได้ใช่พอไปตรวจร่างกายไปอะไรมันก็ไม่มี ไปตรวจด้วยเหรอ ใช่ครับแล้วคือเขาก็แนะนำเรามาว่ามันต้องมากกว่า10 cc อันนั้นไปเช็คดูอีกทีนะฮะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะมาเดี๋ยวไปกันที่อุปกรณ์หรือต้องไงมีอะไรอีกไหมมาที่อุปกรณ์บ้างไป เดิมทีตั้งแต่ผมเริ่มสักเมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ยแบบ ครั นี้ บ ไม่มี อ่า ไม่รู้จัก ก็คือใช้แต่แบบนี้ อันนี้ก็คือแบบออริจินอลเทดิชันของมันเลย คื ครับ อที่ไหนทั่วโลกก็คือจะเริ่มจากเครื่องแบบนี้กัน ครับ ผมอยากรู้ว่าไอ้สองตัวนี้วิธีการมันคืออะไร เครื่องเนี่ยการทำงานของมันเป็นยังไง การทำงานของมัน อ่า เนี่ยคือ 2 ตัวเนี้ยคือทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าคือคอยล์ก็คือมันออกแรงดูดนะครับ แต่ว่ามันต้านทานแผ่นสปริงเนี้ยไม่ไหวมันก็ดีดกลับ มันก็เลยเกิดการสั่นสะเทือน มันก็เลยเป็นความถี่ใช่ แล้วมันไปชนเข็มยังไงให้มันขยับขึ้นลงนะ เข็มเราจะเกี่ยวไว้กับตรงนี้ครับก้านเข็มใช่มันจะเกี่ยวตรง อ๋อ นี้มันก็ตีขึ้นลง เข็มไปตรงนี้เลย ใช่แต่ว่าเครื่องนี้เขาจะสร้างระบบมาไม่ต้องใช้แล้ว อันนี้คือง่ายเลย ใช่เดี๋ยวอันนี้ก็คือเข็มเขาจะไม่เหมือนกันด้วย อ่า เข็มเขาจะเป็นหัวเข็มหยิบใส่ใช้ได้เลยเสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลย นี่มันคือเทคโนโลยี ใช่ ของเครื่องสัก ใช่ครับ จากอย่างเงี้ย กรพัฒ มา ของเข จนอย่างนั้น ใช่ครับ ตอนนี้ต่อใช้เครื่องรุ่นใหม่สักเครื่องโรตารี่สักแล้ว ใช้ปนทั้งสองอย่างเลยครับแล้วแต่ แล้วแต่ ในงานหนึ่งเนี่ยแล้วจะมีเทคนิคหลายเทคนิคที่จะใส่เข้าไปเครื่องโรตารี่ปัจจุบันผมก็เริ่มหันมาใช้ ก็เห็นถึงข้อดีของมันแล้วแบบนี้ครับ ช่างสักรุ่นใหม่ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยยังใช้รุ่นพวกนี้อยู่ไหมหรือว่าเขาไปโรตารี่หมดแล้ว โรตารี่หมดแล้ว ถ้ามีตังค์ก็คือไปโรตารี่ ใช่ เผื่อโรตารี่ถูกกว่าด้วยป่ะ แพงกว่าครับ อันนี้เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยตัวละ10,000 กว่าบาทอ่า ใช้ได้ตลอด ใช้ได้ตลอดแล้วความสะดวกของมันเนี่ยคืออย่างของผมเนี่ยตัวเดินเส้น อ่า ตัวลงเงาเดินเส้นมี2เส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่ผม ครับ ต้องตั้งเครื่องเอาไว้ทั้งหมด3ตัวเลย แต่เครื่องแบบเนี้ยมันเปลี่ยนหัวเข็มเราสักอยู่เดินเส้นจะเปลี่ยนไปลงเงาเราก็เปลี่ยนเข็มเอาเข็มลงเงาใส่ ใช้ตัวเดียวทำได้ทั้งงานใช่ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าบัตเจ็ตน้อย มีอันเดียวก็ ใช่ พอละ พอแล้ว มันมีรอยสักอะไรที่แบบคนมาสักก็ต่อแบบเอ้ยพี่ พี่มั่นใจพี่จะสักลายนี้ มีบ้างไหม ก็คงจะเป็นชื่อแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะปฏิเสธเราจะหาทางเฉยๆให้ได้มากที่สุด จริงว่ะ ครับ คือเราจะบอกเลยว่าพี่แน่ใจแล้วเหรอหรือแบบเอ้ยงั้นอะไรยังไงปรับหน่อยไหมคือเราไม่อยากสักคนที่มาสักชื่อแฟนตัวเองเลย มันเป็นอย่างนี้ผมเคยเจอเรื่องเนี้ยสัก10 คู่แม่งเลิก10 คู่มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นอาถรรพ์หรืออะไรผมก็ไม่รู้อะผมก็คือไม่อยากไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเท่าที่สัมผัสกับตัวเองมานะ เออ ถ้าไม่ว่าจะเป็นทั้งจากที่เราเคยไปสักก็ต้องเป็นคนแก้ทับให้เขาเองด้วยตัวเองก็มี หรือว่าคนที่เรารู้จักที่เขาสักกันมา เออ แล้วก็ต้องแยกก็มี ถ้ามีลูก จะสักให้ลูกไหม ถามว่าผมจะสักได้ไหมคือผมไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้นแต่ว่าระหว่างที่เขาโตมากับเราเนี่ยเราจะล่องรู้ความคิดเขาแล้วว่า ความคิดยังไงที่เราจะไม่สักให้ ใช่ ความคิดยังไงที่เราจะบอกว่าไม่เอาอะรอเปลี่ยนความคิดก่อนรอโตกว่านี้ก่อนความคิดยังไง ก็ความคิดที่อยากจะสักที่อยู่ในช่วงวัยที่มันยังไม่เหมาะสม อายุเท่าไหร่ เคยคิดไหม ผมว่าอายุไม่สำคัญผมว่าต้องมีงานทำแล้วเขาก็มั่นใจแล้วก็ลองอยู่กับตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาพื้นฐานที่แข็งแกร่งตรงนั้นนะมาแลกกับรอยสักไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ ก็ลอง นี่มัน ดู ไม่ ก่อน เหมือนพ่อมันตอนเป็นวัยรุ่นเลยนะ ครับ คือความคิดของเราก็เฮ้ยนี่ความคิดคอนเซอร์เวทีฟมากแบบเหมือนแบบพ่อแม่ที่แบบไม่มีรอยสักแล้วไม่อยากให้ลูกสัก ครับ คิดอย่างนั้นซะมากกว่าจะซ้ำไปโอ้ขอบคุณมากเลยครับต่อ ขอบคุ นี่ ณครับ
เอาไปทำสารคดีได้เลยเนี่ย เก่งมากเลย ขอ อ่ะ บคุณครับพี่